ครับรอบสุดท้ายสุดของแบรนด์ของผมเทียมเป็นบริษัทดีครับกับชิคเก้แอนด์เอซี่นะครับวันนี้เรานำเทคโนโลยีมาเป็นคลาสจีวัดสูงเจ้าแรกในประเทศไทยมาให้กับพี่น้องได้ดูกันนะครับกับการเอาตัวพร้อมไปอย่างลงตัวนะครับและเปิดตัวตู้เมนตัวใหม่นะครับคอสโมภายใต้แบรนด์ NAC นะครับพร้อมแล้วไปฟังน้ำเสียงจาก TK and NACพาวเวอร์คลาสจีนะครับในแบรนด์ของ TK นะครับกับการใช้เพียง2แท่นขับเซตทั้งหมดด้านหน้านะครับเดี๋ยวลองฟังดูครับผมTK นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่าไฟ VU ของแอมที่ใช้เป็น2แท่นนะครับเป็นยังไงบ้างนะครับกับเซตนี้นะครับ
รื่องเสียงอำนาจเจริญครั้งที่4นะครับกับแบรนด์ของTK NAC สนใจติดต่อมาได้ที่ Facebook สุธรรมวิจิตรศักดิ์นะครับรวมถึงเบอร์โทรศัพท์ครับ 08472444ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ